เราโตมากับชื่อทิฟฟานี่เยอะมากๆมันเป็นความฮิตระดับโลกจริงๆนะทิฟฟานี่ตอนนี้กี่ปีแล้วทำไมถึงยาวนานมาได้ถึง52ปีแล้วมันถูกพัฒนาขึ้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ50ปีที่ผ่านมาเราจนมาวันนี้เราเพิ่งรู้จักตัวเองเขามีความเชื่อว่ามันจะดีมากเลยธุรกิจนี้แต่ว่าเขาบิลีฟอยู่คนเดียวขันไปยืมใครเขาก็ไม่เชื่อว่าธุรกิจนี้มันจะมาได้ไกลคือสมัยก่อนเนี้ยคำหนึ่งที่บอกว่าทำธุรกิจกระเทยโชว์เนี่ยมันเฮิร์ตมากเลยอ่ะจะมีความรู้สึกว่าแค่นั้นเองเหรอที่เขามองข้ามเราอะไรอย่างเงี้ยทรานส์เป็นสิ่งแปลกใหม่คนทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมกระเทยไทยสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องปอยเนี่ยอีกคนที่แบบวันหนึ่งได้เป็นไม่รู้กี่หมื่นน่ะต้องเอาถังมาเก็บเงินเขาได้วันละ 20,000 บาทสมัยนั้นนะการคัดนักแสดงของทิฟฟานี่อะครับเราคัดยังไงครับตบตีกันไหมครับอิจฉาแยกตำแหน่งเหมือนนี่ นี่ผมถามนี่ผู้จัดงานไปแล้วทิฟฟานี่ตอนนี้กี่ปีแล้ว52ปีใช่ไหมผม52ปีตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าพี่จ๋ามาดูแลเต็มตัวกี่ปีแล้วครับถ้านับจำนวนปีที่ลงมาดูแบบเอาแบบเต็มตัวปีนี้น่าจะ27เต็ม27จะไป28แล้วค่ะใช่นานมากนะครับใช่ค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเวลาเราบอกกับคนทั่วไปอย่างเงี้ยพี่จ๋าว่าสมมติทิฟฟานี่คืออะไรทิฟฟานี่โชว์คืออะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกว่ายังไงวันนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นศิลปะบันเทิงเป็น entertainment business ที่เรามีคีย์ของเราคือเป็นperforming arts หรือคือเราทำ performing arts เราเป็นมีความเป็นศิลปะวัฒนธรรมแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา create โดย Tiffany Show แล้วก็มี identity ที่เป็นความเป็น Tiffany Show ที่แข็งแรงมากเนื่องจากว่า50ปีที่ผ่านมาเราจนมาวันนี้เราเพิ่งรู้จักตัวเองเพราะสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะทำงานโชว์เพราะเราเรียนแบบคนอื่นตอนต้นแต่พอมาตอนกลางเนี่ยเราเริ่มที่จะทำโชว์ของตัวเองจนในที่สุดเนี่ยวันนี้คนทุกคนมาคือไม่ได้มาฟังเพลงคนอื่นแต่มาฟังเพลงของทิฟฟานี่เล่าเรื่องทิฟฟานี่และมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปให้กับคนเพศไหนก็ตามในการดูว่านี่คือ example ของคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะรู้จักตัวเองแล้วการเป็นตัวเองมันดียังไงกับคนทุกคนมันก็เลยมันออกมาเป็นสิ่งที่ดีงามมันออกมาเป็นสิ่งที่น่าดูน่าประทับใจครับเราสามารถเรียกว่า Tiffany Show อะครับพี่จ๋าเราสามารถบอกได้ไหมครับว่ามันน่าจะเป็น world class performing art ใช่แต่ก็ใช้นั้นมาเป็นเกือบ20ปีแล้วนะคำว่า world class cabaret show นะสมัยก่อนนะจะใช้คำว่า cabaret show แต่วันนี้จะใช้ performing arts เพราะว่าความที่คำว่า cabaret show มันเหมือนมันมีติดในเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศบางประเทศที่ใช้คำ cabaret show อย่างเช่นที่เราเคยแบบมองเขาเป็นต้นแบบอย่างฝรั่งเศสอย่างเงี้ยก็จะใช้ cabaret show แต่ว่าเรามองว่ามันมีความมีอายุของคนดูของความเป็น cabaret show แต่ว่า Tiffany Show เนี่ยไม่มีอายุไม่จำกัดในเรื่องของวัยต้องเกินอายุเท่านั้นเท่านี้นะเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยกับเด็กแสดงว่าวันนี้เนี่ย Tiffany Show เนี่ยคนสามารถเข้าไปดูได้แบบเป็น Family Show ได้เลยเด็กๆก็เข้าไปดูได้ Family Show เลยค่ะแล้วก็เด็กก็เข้าดูได้เด็กก็อย่างเมื่อคืนนี้ยังมีเด็กคนนึงที่เป็นเพื่อนลูกก็ยังแท็กมาเลยบอกว่ามาดูทุกครั้งเราจะร้องเพลงนี้ตามคือผม
เกิดเมืองชน อ๋อค่ะ ผมเป็นคนเมืองชนแล้วตั้งแต่จำความได้ผมก็จะมีน้าผมที่เขาเป็นผมเชื่อว่าเป็นวัยรุ่นแบบวัยรุ่นใจแตกเฟี้ยวๆหน่อยชอบเที่ยวพัทยาแล้วน้าผมเนี่ยก็จะมีความเป็น รุ่นดิสโก้ดัก ใช่ครับ รุ่น ใช่ Disco ใช่ Duck ใช่ ค่ะ แล้วก็น้าผมเขาก็จะเป็นเหมือนทรานนะครับ อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจำได้ว่าน้าผมก็จะพูดถึงถึงทิฟฟานี่อยู่บ่อยมากแล้วมันเป็นชื่อที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโตมากับชื่อทิฟฟานี่เยอะมากๆเราได้ยินตลอดเวลาแล้วรวมไปถึงพอมันเริ่มโตแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความฮิตระดับโลกจริงๆนะสำหรับผมเชื่อว่า entertainment hall ของที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากรู้ว่าโหมันทำไมถึงยาวนานมาได้ถึง52ปีแล้วมันถูก develop ถูกพัฒนาขึ้นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆแล้วก็ช่วงแรกก็น่าจะเป็นคุณอาที่เป็นเจ้าของที่ทำในเรื่องของเหมือนบาร์เลยค่ะบาร์โชว์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเรานึกถึงภาพหนังฝรั่งที่แบบเป็นเวทีสเตจไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆแล้วก็จะมีออกมาทีละคนข้างหลังเป็นม่านสีแดงหน่อยมาโชว์ออกมาวันนี้ที่โชว์กันอยู่ที่สีลมก็เป็นแบบนั้นนะแต่นั่นคือยุคแรกของทิฟฟานี่ยุคแรกของทิฟฟานี่คือ50กว่าปีผมอยากรู้ตอนแรกเลยอะครับชื่อทิฟฟานี่มายังไงพี่จ๋าพอทราบไหมครับจริงๆแต่ถามคุณอาเสมอเลยอะว่าคุณอาเนี่ยทิฟฟานี่มาจากไหนอะบอกว่าก็สมัยนั้นน่ะคำว่าแบบว่า breakfast at Tiffany คนที่เป็น GI แบบฝรั่งอเมริกันเนี่ยเขาต้องชื่อทิฟฟานี่นะเขาถึงจะสวยอะคนจะสวยอะจะต้องใช้คำว่าทิฟฟานี่ชื่อเขาอะจะสังเกตว่าจะไม่ใช่ประเทศอื่นเลยนะเพราะว่าสมัยก่อนอะคือ influence by คนอเมริกันเนี่ยพัทยาเพราะว่าเป็นเหมือนอเมริกัน GI เนี่ยมา discover พัทยานะมารู้จักพัทยาเพราะว่ามีเบสฐานที่สัตหีบแล้วก็คุณอาเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Tiffany Show นี่คือที่มาของชื่อเป็นผู้หญิงสวยใช่คือถ้าเกิดใครชื่อทิฟฟานี่ก็แปลว่าน่าจะต้องสวยเมื่อก่อนแม้กระทั่งอเมริกันซิงเกอร์ก็มีชื่อทิฟฟานี่นะครับใช่ไหมคะใช่คุณพ่อของพี่จ๋าครับทำไมท่านถึงแบบตัดสินใจมาทำในโชว์ทิฟฟานี่หรือในทิฟฟานี่โชว์แบบนี้ครับจริงพ่อจ๋าเขาไม่ได้คิดว่าจะทำโชว์นะคะตอนแรกคิดว่าไปคือตอนแรกเขาอยากจะทำโรงแรมที่ปัจจุบันแต่ปรากฏว่าคนที่จะทำด้วยบอกว่าไม่ทำที่ปัจจุบันหมายถึงว่าต้องเป็นหุ้นส่วนนะเพราะพ่อจ๋าก็เหมือนสร้างเนื้อสร้างตัวก็อยากจะมันหาเงินยากในการที่จะลงทุนขนาดใหญ่ก็ไปมาเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ไปดูทิฟฟานี่นี้สิแบบน่าสนใจมากเลยคนที่แบบเขาลบมันนะคะก็บอกว่าแล้วเป็นต่างชาติแล้วออกไปดูสิแบบน่าสนใจเนี่ยคนไปดูเยอะเลยนะโชว์แต่ตอนนั้นก็เป็นแค่แบบวันแมนโชว์ที่แบบว่าออกมาทีละคนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นบาร์แล้วพ่อก็เลยได้ไปรู้จักคุณนางตีเขาก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่เขาลำบากที่สุดคือที่จอดรถกับทางเข้าเขาเข้าไม่ได้เลยเพราะว่ารถบัสเข้าไม่ได้แต่ว่าต้องเข้าใจว่ายุคนั้นน่ะรถบัสมันเป็นเมนทรานสปอร์เทชันสำหรับคนนักท่องเที่ยวเราย้อนกลับไปเมื่อ50 ปีที่แล้วเพราะทุกคนก็จะเวลาจะมาเที่ยวเหมือนต้องแชร์ลิงก์การเที่ยวต้องมาแล้วก็มีรถบัสแล้วก็มีคนนำทางภาษามันยังเป็นแบรีเออร์ในการที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเพราะฉะนั้นมันก็จะมีไกด์มีผู้นำอะไรเงี้ยรถมันเข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้เสร็จตอนนั้นเขามีที่นั่งประมาณ200ที่นั่งเขาบอกว่ามันเป็นลำบากมากเลยทำมาหากินยากอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็เลยบอกว่าผมมามีที่อยู่นะเดี๋ยวผมเหมือนจะสร้างโรงละครให้แล้วคุณเช่าใช่ก็คือไอ้ที่ตอนแรกที่จะทำโรงแรมนี่แหละใช่ที่เขาบอกว่ายังไม่ทำเพราะว่าจริงๆข้างซ้ายข้างขวามันเป็นมันสำปะหลังหมดเลยมันยังเป็นสวนมันข้างหน้าก็เป็นสวนมันแล้วก็เป็นยังมันเป็นลูกรังนะถนนน่ะสมัยก่อนน่ะกว่าจะมาถึงตรงนั้นน่ะมันเป็นลูกรังมันเป็นมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตึกที่พ่อไปสร้างเนี่ยเหมือนเป็นตึกคล้ายๆแบบตึกไปรษณีย์บุคลิกอันแรกแล้วก็คือเขาก็ทำชั้น2ให้เป็นเขาก็ดีไซน์เพื่อเซิร์ฟคุณนางตีเลยเพื่อทำทิฟฟานี่โชว์เนี่ย
จ๋าก็บอกโอ้ป้านี่ก็สุดเนาะแล้ว นั่ ก็ นสิครับ จ๋าก็บอกว่าป้าคนเราจะสร้างบ้านยังสร้างยากเลยนี่มาสร้างโรงละครให้เขาน่ะยังยากยิ่งไปกว่า เพราะว่าสมัยก่อนน่ะความรู้ด้านนี้มันไม่มีการสร้างโรงละครนะน่าจะเป็นโรงแรกๆของประเทศอะ ผมสงสัยพอพี่จ๋าเล่าแบบนี้ว่าแบบอันนี้ขออนุญาตพี่จ๋าด้วยนะครับ คือแบบกำลังพยายามคิดแบบว่า เอ๊ะถ้าเราเป็นคุณพ่อในวันนั้น แล้วแบบกำลังจะทำธุรกิจใหญ่ๆสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคโรงแรมมันก็น่าจะเป็นโรงแรมเป็นธุรกิจที่แบบเหมือนจะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวในเมืองท่องเที่ยวอ่ะแต่โรงละครน่ะใช่ก็เขาเห็นน่ะแต่คิดว่าเขาเห็นว่ามันต้องดีแน่ๆเลยดีจนเขาน่าจะจ่ายค่าเช่าได้เขาก็เป็นคนทำเรียลเอสเตทข้างล่างเขาทำเป็นสนามยิงปืนครับแล้วก็ข้างๆเขาทำเป็นสนามยิงธนูตอนเด็กๆแต่ยังยิงธนูอยู่เลย ตรงนั้นใช่ไหมแล้วพอแล้วเขาก็คิดไปไกลกว่านั้นอีกอ่ะพ่อจ๋าเขาคิดว่าข้างหน้าเขาทำเป็นเหมือนช็อปซูวีเนียร์หลายๆช็อปให้คนเช่าเหมือนแบบร้านที่แบบว่าทัวร์ลงแล้วก็ต้องซื้อร้านนี้มีขายนั่นซื้อร้านนั่นอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆเป็นคอมมูนิตี้มอลล์เล็กๆใช่คือพ่อทำไปถึงจุดนั้นนะจ๋าก็เลยบอกว่าป้าก็ทำไมถึงแบบมองไกลครับแต่ว่าตอนที่เขาทำไอ้ช็อปนั้นน่ะเขาก็ให้เช่าไม่ได้นะจ๋าจำได้ว่ามันมีแค่ช็อป2ช็อปเองที่มาเปิดไม่ได้แบบมาเปิดเป็นตลาดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะมันก็ยังไม่ถึงเวลาจ๋าจำได้แล้วก็พอเราก็คุกคีเราก็เห็นครับแล้ววันหนึ่งก็พอปีแรกพอมาปีแรกปีที่2อ่ะคุณอาอังตีเขาบอกทำไม่เป็นน่ะทำให้มันเป็นแบบสเตจใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเอาลูกค้ามาแบบจ่ายเงินค่าเข้าไม่ได้จ่ายเงินค่าดิ้งอ่ะเขาทำไม่เป็นเพราะว่าถ้าเดิมทีอ่ะไอที่แรกของอังตีเนี่ยก็คือซื้อดริงเข้าไปแล้วก็จะมีโชว์แค่นั้นเรียบง่ายมากๆแล้วก็ไปนั่งแล้วก็มีดริงใช่แล้วก็คือกำไรอยู่ที่ค่าดริงแต่พอคุณพ่อมาทำก็คือต้องจ่ายค่าเข้าเขาตอนนั้นเป็นหุ้นกันไหมฮะไม่เลยค่ะให้เช่าให้ลงละครให้เธอมีโชว์ฉันมีที่ใช่เธอเอาโชว์มาที่ฉันใช่ค่ะแล้วพ่อก็ให้เช่าพ่อก็บอกว่าแบบเนี่ยแบบก็คิดว่าสร้างมันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ให้เขาเช่าแล้วเราจะได้มีธุรกิจอื่นด้วยที่มันเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวครับพอวันหนึ่งก็เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเลิกแล้วพ่อก็ตกใจนะจ๋าคิดว่าแล้วก็พ่อก็บอกว่าเขาจะเลิกแต่ว่าสิ่งที่เขาคอนเซิร์นคือแล้วเด็กๆจะไปไหนเพราะตอนนั้นมัน30 คนแล้วไม่ใช่เหมือนตอนแรกๆที่แบบว่ามีแค่7 คนครับแรกสุดน่าจะมีแค่คนเดียวของคุณอังตีแล้วก็พอทำแล้วบูมก็มี7 คนครับพอ7 คนเสร็จมันมา30แล้วก็คุณพ่อก็เลยพูดบอกว่าแล้วเด็กจะไปไหนเขาจะไปทำอะไรคุณอังตีบอกว่าก็ให้มันกลับบ้านไป ว่าแบบก็มันทำไม่ได้อ่ะเขาบอกว่าเขาทำไม่ได้พ่อก็เลยบอกว่างั้นผมแบบช่วยลงทุนแล้วก็ช่วยบริหารให้เอาไหมก็เลยกลายมาเป็นหุ้นส่วนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าคุณพ่อก็ต้องแบบมาสร้างความเป็นการแสดงแบบเป็นโรงละครจริงจังเขาต้องมาน่าจะเป็นเรื่องของที่คุณพ่อทำตอนที่คุณพ่อพี่จ๋าตกลงกับอังตีครับว่าอาจจะเข้ามาช่วยบริหารนะครับท่านเปลี่ยนโมเดลยังไงครับพี่จ๋าท่านสร้างโมเดลยังไงท่านก็มาดูเรื่องของการตลาดจ๋ายังมีภาพท่านอะที่ไปทำการตลาดที่กับททท.วันแรกเลยที่แบบไปออกฮ่องกงไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็กลายเป็นเซลล์ทันทีคือต้องมาขายแบบว่าขายโชว์แล้วก็คือมันก็เป็นสิ่งใหม่อ่ะของประเทศอ่ะที่แบบเป็นโชว์ที่มีทรานส์เป็นนักแสดงก็ต้องบอกว่าอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนหันมาสนใจว่ามันโชว์อะไรเหรอมันไม่ใช่โชว์ลำไทยนะมันไม่ใช่แต่ว่าเป็นโชว์คาบาเร่ที่มีความเยอะความหลากหลายวาไรตี้โชว์วาไรตี้โชว์ใช่มันมีวาไรตี้โชว์มันมีเพลงที่ทุกคนคุ้นหูนะเลยแต่ว่านำแสดงโดย transgender
ที่มีความสามารถมีศักยภาพในเรื่องของการแสดงยากไหมครับผมเชื่อว่ายากแน่นอนคิดว่ายากมากเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปสัก50 ปีที่แล้วอะครับเราต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น culture การยอมรับค่านิยมหรือใดๆในเรื่องเกี่ยวกับก็น่าจะหนักอยู่ค่ะนั่นน่ะสิครับจ๋าคิดว่าพ่อตอนที่พูดกับจ๋าว่าเนี่ยพอมาเป็นเจ้าของจริงจังแล้วเนี่ยเราต้องตั้งใจ invest ในสิ่งที่เราเชื่อแล้วเราก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมันไปได้ไกลมากๆเลยพ่อจ๋าเนี่ยเป็นคนที่กู้เงินอะแล้วก็จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยกู้ทีอะดอกเบี้ย 18% ก็ต้องกู้หันไปยืมใครเขาก็ไม่เชื่อว่าธุรกิจเนี้ยมันจะมาได้ไกลเขาก็เลยพูดบอกว่าแบบเขาต้องเบสกับสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าว่าเขามีความเชื่อว่ามันจะดีมากเลยธุรกิจเนี้ยแต่ว่าเขาบิลีฟอยู่คนเดียวผมไม่อยากรู้แบบนี้พี่จ๋าว่าคุณพ่อท่านทำการตลาดยังไงมันถึงแบบทุกประเทศเลยบูมแบบได้เร็วขนาดนั้นนะเขาก็จ๋าว่าเขาก็ไปกับททท.เลยอะไปกับผู้ว่าการททท.เลยนะแล้วพ่อจ๋าเขาก็เป็นคนที่แบบว่าคิดเสมออะว่าเขาจะต้องทำอะไรเขาไม่เคยอยู่นิ่งอะแล้วก็เขาก็ไปทุกประเทศเขาก็เหมือนนักขายนะแล้วเขาก็มาmanageเรื่องของวิธีการขายทัวร์ว่าทัวร์จะต้องขายยังไงกรุ๊ปจะขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยราคาควรจะอยู่ที่เท่าไหร่การแบบมีเบเนฟิตเมื่อก่อนเนี่ยคือมีเบเนฟิตในการขายร่วมขายเนี่ยขายยังไงแล้วก็มีคอมมิชชั่นให้ยังไงเมื่อก่อนจะเข้ามาจะงงมากแบบว่าเข้ามาแล้วจะต้องมานั่งเซ็นเช็คคอมมิชชั่นน่ะครับจะคิดว่าแบบมันมาอย่างนี้เลยอะจากพื้นนะคือเขาวางบนโต๊ะไม่ไหวแล้วอะแล้วเมื่อก่อนจ๋าไปว่าโอ้ชีวิตอะไรเนี่ยมานั่งเซ็นคอมมิชชั่นแบบว่าใช้มิดเยอะมากแต่นั่นก็เป็นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทรายที่ดีมากๆถูกไหมฮะใช่เพราะในเมื่อเราต้องจ่ายค่าคอมเยอะขนาดนี้แปลว่ามันมีคนขายได้เยอะขนาดนั้นใช่ค่ะใช่แต่ว่าคือซิสเต็มเขาแบบว่าทำแมนนวลด้วยนะเมื่อก่อนมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์อ่ะจ๋าก็มีความรู้สึกว่าหมายถึงว่าตอนที่เขาทำนะตอนพอจ๋าเข้ามาแล้วมันคือทุกอย่างมันเป็นคอมพิวเตอร์มันปริ้นออกมาเลยว่าคนนี้ขายไปเท่านั้นคนนั้นขายไปเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบแต่ว่าจ๋าเข้ามาคือ20 กว่าปีที่แล้วคือแบบวันๆนั่งแต่เซ็นคอมมิชชั่นน่ะ คือแบบแล้วพ่อก็ทำได้แล้วจ๋าก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่จ๋าเข้ามาคือจ๋าก็แบบฉันมาทำอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ามีความรู้สึกว่าฉันต้องทำอะไรอีกเหรอในเมื่อมันดีอยู่แล้วอะไรคือเราก็เรียนต่างประเทศแล้วเราก็ไปดูละครเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ต้องปรับให้ดีมากมันต้องปรับให้ดีเพื่อที่เราจะต่อยอดมันได้หรือไลฟ์สเปนของมันอ่ะจะยาวขึ้นคำหนึ่งที่บอกว่าเขาทำธุรกิจอะไรทำธุรกิจกระเทยโชว์เนี่ยมันเฮิร์ตมากเลยอ่ะมันเหมือนว่าจะมีความรู้สึกว่าเอ้าเหรอแค่นั้นเองเหรอที่เขามองข้ามเราอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเรารู้แล้วแหละถ้ามันเป็นเพนพอยต์ในชีวิตของเราอ่ะว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้เกียรติและไม่ได้มองว่าเราอ่ะสร้างอาชีพหรือว่าเราสร้างธุรกิจที่มันมีค่าต่อเศรษฐกิจนะครับเท่านั้นแหละจ๋าก็เลยรู้แล้วจ๋าก็เลยมี mindset ของจ๋าที่ว่าจ๋าจะต้องทำอะไรกับธุรกิจนี้อะไรเงี้ยก็เลยมาเริ่มทำทุกอย่างให้สร้างความเข้าใจถ้าวันนั้นน่ะจุดขายของ Tiffany Show จริงๆคืออะไรคือจริงๆเป็น trans ถ้าวันนั้นนะtrans เป็นสิ่งแปลกใหม่ในประเทศในโลกสิ่งที่คนทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมกระเทยไทยสวยขนาดนี้อะไรเงี้ยคัดยังไงครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากจะถามมาอันแรกตั้งแต่ยุคนั้นถึงยุคนี้ด้วยนะการคัดนักแสดงของทิฟฟานี่อะครับพี่จ๋าเราคัดยังไงครับนักแสดงก็มาสมัครเยอะมากเพราะสมัยก่อนเนี่ยทรานส์ไม่มีงานทำหางานทำยากบริษัทส่วนใหญ่ก็จะงงๆถ้าเข้าไปแล้วก็จะ
จะรับดีไม่รับดี หลายๆบริษัทยุคก่อนนี่ก็คือแอนตี้ด้วยซ้ำไปก็พูดกันตรงแอนตี้เพราะมันมีสเตอริโอไทป์ของความเป็นทรานส์ว่าจะเจ้าอารมณ์ไหมจะบีดวาดจะน่ารำคาญไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพราะฉะนั้นน่ะหลายคนที่เป็นนักแสดงของคุณพ่อเนี่ยรุ่นเก่าก็ยังอยู่กับเรานะเขามาเล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนอะต้องมานั่งรอเป็นวันๆเพื่อแคสติ้งปาวันนี้ยังอยู่เนี่ยเขาก็พูดเป็นตัวนำนะพี่กิ้งเนี่ยเขาก็พูดบอกว่าหนูเนี่ยมา5 รอบนะกว่าจะได้อ่ะหนูจะบอกว่านี่ขนาดพี่กิ้งขนาดนี้เป็นคนเก่งมีความสามารถบอกว่าใช่แต่เมื่อก่อนเขาไม่ได้รับเยอะเขาเอาแต่คนแล้วรับเยอะมันก็เป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็คือคุณต้องเก่งกว่าคนที่เก่งก่อนอยู่แล้วคุณต้องเก่งกว่าคนที่เข้าแถวอยู่หรือคนที่เขาเป็นนักแสดงอยู่แล้วคุณต้องมาแล้วคุณต้องเหนือคุณจะมาแล้วคุณจะมาแบบน้อยเลยอย่าค่อยมารอปรับตัวเองเราไม่มีก็ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นหมดผมว่าเป็น dream stage ใช่ของบรรดาเหล่าพี่ๆ trans แต่ว่าเมื่อก่อนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะรับคนทุกคนได้เราอยากแหละแต่เราไม่สามารถพี่จ๋าเคยมีโอกาสแบบอยู่กับตอนที่เขาแคสติ้งอะไรอย่างนี้ไหมครับอยู่ค่ะเคยเห็นคัดจากอะไรครับสมมติพี่จ๋าเป็นคอมเมนเตอร์หรือเป็นคณะกรรมการส่วนใหญ่เขารูปร่างหน้าตาหลักก็ต้องมา1อันแรกถ้าวันปัจจุบันเนี่ย1คือต้องมีเบสิกละสมัยก่อนคือไม่ต้องมีเบสิกในที่นี้คือเบสิกการเต้นจังหวะนี้คุณต้องมีแล้วถ้าคุณไม่มีจังหวะคุณแบบอันนี้จบไปก่อนจบไปเลยแล้ว2ก็คือถึงแม้ว่าคุณไม่ต้องเต้นเหมือนคนอื่นอ่ะแต่คุณต้องรู้ว่าคุณเด่นเรื่องอะไรแล้วคุณต้องชายมันออกมาให้ได้เพราะว่าวันนี้สิ่งที่ทิฟฟานี่มองหาคือทุกตัวละครมันมีบทบาทของตัวมันไม่ใช่เต้นตามเต้นเรียงเต้นเป็นแผงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ต้องพร้อมกันแต่คุณต้องมีบุคลิกคือต้องมีเบสิกต้องมีสไตล์หรือคาแรคเตอร์ของตัวเองบางอย่างแล้วก็เอาจริงถ้าเป็นทรานส์คุณก็ต้องเป็นทรานส์แล้วอ่ะคุณต้องสวยแล้วคุณต้องไม่ได้ต้องสวยมากนะเพราะว่าเราอ่ะมีวิธีการในการที่จะสร้างให้เกิดแบบแต่งหน้าทำผมหรือกลูมมิ่งอ่ะที่เขาได้รู้ว่าจะกลูมคุณยังไงแต่คุณต้องรู้ว่านี่คือฝันของคุณนะคุณต้องรู้ตัวคุณด้วยว่าคุณมาอยู่ที่เนี้ยคุณต้องตั้งใจจริงอะเป็นนักแสดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าเราเอาทุกคนนะเราเอาคนที่อยากเป็นอาชีพนี้จริงเราไม่ได้อยากได้ว่ามาเต้นเถอะมาเป็นองค์ประกอบเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเลยทุกคนต้องพร้อมที่จะมีโอกาสในการฉายแสงของตัวเองทุกคนใช่แล้วรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นตัวรองอ่ะเราก็ต้องรู้ว่าเรามาทำหน้าที่ที่ดีที่สุดของตัวรองให้ได้ตบตีกันไหมครับอิจฉาแยกตำแหน่งเหมือนในผมว่ามีนะแต่ว่ามันก็มีหมั่นไส้กันบ้างใช่ไหมมันมีแต่ว่าเราอ่ะก็จะสอนลูกน้องเสมอว่าถ้าเริ่มตบก็คือเชิญก็คือเชิญแสดงว่าเป็นกฎเหล็กเป็นกฎเหล็กค่ะถ้าอยากมีโอกาสต้องไต่ตัวเองขึ้นไปให้ได้ใช่อย่ามาหมั่นไส้อะไรกันเรื่องความสวยงามเพราะเราพูดถึงเรื่องของคือจริงๆบางคนก็บอกว่าหนูตัวเล็กหนูจะไม่เด่นบนเวทีไม่เกี่ยวเลยบางคนตัวเล็กโอ้โหพลังเหลือมากทุกคนมองเห็นอะไรเงี้ยแล้วอยากให้ทุกคนแข่งกันในเรื่องของเนื้องานแต่ไม่ได้แข่งกันในเรื่องของว่าเธอสวยกว่าฉันอะไรเงี้ยกี่คนครับณวันนี้ครับพี่จ๋าวันนี้ประมาณ80 กว่าคนค่ะที่ในแต่มีผู้ชายด้วยนะแต่ผู้ชายจะส่วนใหญ่ก็เป็นเกย์แสดงว่านักแสดงของ Tiffany Show เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับศิลปินแบบเหมือนบรรดาศิลปินค่ายเพลงค่ายหนังค่ายละครคือเข้าไปอยู่ปั๊บถ้าคุณผ่านการคัดเลือกก็ไซน์คอนแทคใช่ค่ะก็อยู่ประจำจริงๆพนักงานอยู่ประจำเป็นพนักงานเลยอ่ะครับใช่ค่ะว้าวดีจังใช่แสดงว่าก็คือความมั่นคงเขาก็ได้ไปแล้วล่ะถ้าเกิดคุณได้เข้าไปอยู่คือจริงๆอ่ะเราอ่ะปรับว่าคือปีแรกอ่ะจะเป็นการไซน์คอนแทคตอนหลังจากนั้นน่ะจะอยู่ประจำเลยก็คือคุณผ่านปีได้อ่ะคุณก็ผ่านแล้วแหละ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะสมัยก่อนเลยคืออยู่มาเป็นประจำตลอดเลยแต่พอปีที่แล้วที่เราทำ50 ปีเราคิดว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นค่าของงานนี้เพราะมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่าไม่ปีดีไม่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราจะออนเนอร์คนที่แบบมีความพยายามแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นพนักงานประจำไปเลยก็คือแค่ออโตเมติกลี่เลยค่ะจาก1 ปีแรกก็ออโตเมติกลี่แต่ผ่านเกณฑ์การทำงานก็เหมือนบริษัททั่วไปก็คือ119 วันก็มีสวัสดิการเหมือนกันหมดถ้าแบบสมมติว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่ทิฟฟานี่พีคสุดๆน่าจะเป็นช่วงไหนพีคสุดๆคือปี2008ประมาณสักเกือบ20 ปีที่ผ่านมาใช่เราเห็นภาพอะไรครับหมายถึงว่าเราเห็นภาพอะไรในทิฟฟานี่คนมาแย่งกันดูคือถึงใช้คำว่าแย่งกันดูแล้วก็แย่งกันซื้อตั๋วแย่งกันเอาของที่ดีที่สุดเอาที่แพงที่สุดแสดงว่าลานหน้าตรงหน้าทิฟฟานี่นี่ก็คือเอียดแน่นทุกอย่างผมเชื่อว่ามันจะเรียกว่าเป็น culture อันหนึ่งว่ะครับเหมือนกับก่อนผมไม่แน่ใจผมเคยไปดูไม่กี่ครั้งเนี่ยเหมือนก่อนโชว์หรือหลังโชว์ที่แบบแล้วเหมือนเราบรรดาพี่ๆ performer เขาจะออกมาด้านหน้าใช่ค่ะใช่ไหมฮะเขาก็ติ๊บสมัยก่อนเนี่ยนักแสดงอย่างแบบต้อยเป่าที่แบบดังมากๆแบบหน้าตาสวยมากอย่างเงี้ยครับสมัยก่อนที่จะมาเขาอยู่ก่อนจะมานะก่อนที่จะมาทำงานอ่ะจะจำได้ว่าเขาอ่ะต้องเอาถังมาเก็บเงินเขาได้วันละ 20,000 บาทสมัยนั้นน่ะเฉพาะติ๊บเขาคนเดียวได้ 20,000 บาทสมัยนั้นต่อวันแล้วเขาก็เหมือนเป็นคนรวยอ่ะแบบว่ามันไม่มีงานไหนแล้วเชื่อจะได้เงินเดือนวันละ 20,000 บาทต่อวันแล้วก็เขาก็เอาเงินอ่ะมีแบบมีอพาร์ตเมนต์มีเขาเรียกให้เช่าเขามีตังค์อ่ะอย่างจะมาช่วงน้องปอยตีชดาครับจากตอนที่เขามาได้เป็นมิสทิฟฟานี่อ่ะน้องปอยนี่อีกคนที่แบบวันหนึ่งอ่ะได้เป็นไม่รู้กี่หมื่นอ่ะตอนที่เขายังไม่ได้เป็นดารานะครับเขาก็มาอยู่ที่ทิฟฟานี่แล้วเราก็ฝึกในการเป็นนักแสดงฝึกเขาให้เป็นนักแสดงจริงๆเวทีทิฟฟานี่เนี่ยนอกจากการเป็นมิสทิฟฟานี่แล้วอ่ะถ้าคนไหนอ่ะต้องการฝึกการเป็นนักแสดงก็จะมาฝึกจากเราหมดเลยอย่างเช่น Miss International Queen ที่เป็นคนบราซิลนะครับสวยมากแบบว่าเป็นคนที่สวยมากเป็นที่ 1ของโลกเขาบอกว่าอลิสาขอมาอยู่เวทีนี้ปีนึงได้ไหมจ๋าก็เลยสร้างโชว์ให้เขาเลยสร้างแมจิกโชว์ให้เขาเลยแล้ววันนี้เขาเป็นโมเดลที่อเมริกาครับนิวยอร์กแฟชั่นโชว์หรือนิวอะไรทุกอย่างนิวยอร์กวีคทุกอย่างที่เป็นโมเดลอ่ะเขาอ่ะเป็นตัวนำเลยนะซึ่งจ๋าคิดว่าสิ่งที่เขาได้ไปทุกอย่างคือมันเป็นเรื่องของความกล้าแสดงออกในสิ่งที่เขาเป็นเขามีคาแรคเตอร์ตัวเองชัดเจนในการที่จะเป็นโมเดลแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งจ๋าก็มีความรู้สึกว่าไอ้เวทีเนี้ยมันเหมือนมันสร้างคนมันทำให้คนอ่ะรู้ตัวเองภูมิใจในตัวเองแล้วก็รักตัวเองในการที่จะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นดีกว่าพี่จ๋าเห็นพี่ปอยตั้งแต่วันแรกเลยไหมเห็นตั้งแต่วันแรกก่อนผมแค่นี้เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเรื่องนี้น่าสนุกก็ปอยตีชดามาสมัครประกวดวันนั้นน่ะจ๋าจำได้วันที่จ๋าแถลงข่าวเขาก็มาสมัครประกวดวันนั้นเลยเขาเหมือนเด็กผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งที่ใส่ชุดนักเรียนมาแล้วก็มาสมัครใช่ก็มาสมัครแล้วก็จ๋าก็ทุกคนก็บอกวู้ทำไมเด็กคนนี้สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่สวยเป็นเด็กอ่ะเด็กอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบสวยมากอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าพอแต่งองค์ทรงเครื่องไปแล้วก็เขาเป็นที่ 1ของมิสซิฟานี่หลังจากนั้นเขาก็คือเฉิดฉายเหมือนระเบิดอ่ะเหมือนระเบิดต้องใช้คำนี้จริงๆทุกวันอ่ะเขาก็เราอ่ะสมัยก่อนเนี้ยจ๋าก็ทำงานประกวดไม่ค่อยเป็นมากหรอกแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเราทำงาน PR เป็นจนปอยก็มาเป็นมิสทิฟฟานี่กลายเป็นว่าเราอ่ะจะต้องให้คนลดเราไปเลยดูแลเขาคืองานเขามีทุกวันออกรายการเมื่อก่อนทีวีอ่ะพี่ต้องเข้าใจว่าไปออกรายการเกมโชว์นึงอ่ะได้เงินทีแบบเป็นหมื่นนะครับไม่ได้
ไม่ได้น้อยเลยนะสมัยนั้นนะคือตอนนั้นปี2004ครับเงินออกรายการทีวี5แจ็คพอตอะไรก็ได้ 50,000 น่ะแล้วซึ่งปอยเนี่ยคือเงินเยอะมากอะทุกวันทำงานซึ่งอยู่ดีๆเราก็ต้องมานั่งแบบอ้าวเหมือนเป็นผู้จัดการศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแต่ปอยเขาก็เป็นเขาก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้จบอะไรนะครับแต่ว่าเขาเป็นเด็กฉลาดแล้วก็แบบแต่ว่าเด็กฉลาดกับเด็กฝ่ายดีมันถ้ามันรวมๆกันอ่ะก็เขาก็รู้จักว่าตัวเองอ่ะมีค่ายังไงแล้วก็จะไปได้ไกลมากๆแล้วก็ไปไกลๆมากๆเพราะว่าจนวันนี้เขายังเรียนหนังสืออยู่เลยแต่หมายถึงว่าตอนที่พี่ปอยมาสมัครเราได้อ่ะครับก็ไปโชว์ในทิฟฟานี่ด้วยใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้โชว์ทุกวันนะคะแต่หมายความว่าเราก็บอกว่าให้มาฝึกทุกอาทิตย์ให้มาฝึกแบบมาอยู่ออนสเตจเพราะว่าเราคิดว่ามันก็คือคาแรคเตอร์หนึ่งของการจะเป็นดารานะในการที่ว่าอยู่ต้องกล้าแสดงออกกล้าทำในแบบในสิ่งที่แบบไม่อยู่ในคอมฟอร์ตโซนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็มาลาลูกค้าก็โหติปมหาศาลจนต้องมีคนยืนเก็บเงินให้ด้วยอีกคนนึงจริงเหรอจริงสมัยก่อนสุดยอดแล้วอย่างเวทีมิสทิฟฟานี่มาอย่างไงอะครับเวทีมิสทิฟฟานี่คือปีแรกของคุณพ่อเขาทำกับคุณอังทำกับคุณอังตีแหละแต่ว่ามีอาจารย์เสรีคุณพ่อสนิทกับอาจารย์เสรีครับอาจารย์เสรีก็มาช่วยเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดคุณพ่อแล้วก็อาจารย์เสรีก็คุณอังตีเนี่ยเขาทำประกวดในบ้านอะอยู่แล้วเหมือนแบบประกวดนักแสดงประกวดอย่างเงี้ยแล้วเหมือนสตาร์ปาร์ตี้อะแต่พอปี98คุณพ่อก็บอกว่าเราจัดเป็นแบบว่าให้คนทั้งประเทศมาประกวดคือเป็น public แบบ open เลย open แต่ก็ไม่ได้ open ยังไงก็ตามมันก็ไม่ได้ถ่ายทอดอะมันปีแรกมันยังไม่ได้ถ่ายทอดแล้วก็เหมือนคนสมัยก่อนก็สวยมากแต่ก็ไม่มีใครรู้จักเสร็จพอจ๋ามาทำงานปี99ก็บอกว่าแต่ปี98จ๋าก็ไม่ได้เห็นนะคะแต่จ๋าก็ดูวิดีโอเอาสมัยก่อนยังเป็นวิดีโอคลาสสิกมากคลาสสิกว่าเราก็แบบมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าให้มาทำนะปี99จ๋าก็เลยบอกว่าทำไม่เป็นอ่ะไม่เคยทำอีเวนต์อะไรแบบนี้มาก่อนอ่ะเพิ่งจบมาใหม่ๆเราก็เลยบอกว่าโอเคเริ่มต้นตรงไหนเนี่ยเราก็เลยถามอาจารย์เสรีมันต้องเริ่มต้นยังไงอาจารย์ก็บอกจ๋าก็บอกว่าสิ่งที่มันเป็นเพนพอยต์คืออะไรก็เลยคุยกับอาจารย์เสรีอย่างเดียวว่ายังไงอาจารย์ก็พูดว่ามันน่าจะให้คนอื่นได้ดูบ้างไม่ใช่ดูกันเองจ๋าก็เลยบอกว่าเอาเหรอก็บอกว่าแต่อาจารย์เสรีเขาก็มีอันนึงนะเขาก็เจ็บใจว่าเขาก็ชอบถูกโดนปลดออกจากช่องต่างๆอ่ะครับบ่อยๆเพราะว่าเป็นกฎเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นข้อจำกัดในยุคนั้นใช่แล้วเขาก็เลยพูดที่จ๋าฟังจ๋าก็เลยบอกอาจารย์มันมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสู้กับมันสิแล้วก็พูดกับอาจารย์นะครับเสร็จเราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจ๋าจะลองไปขอ ITV ดูเขาก็ไปเพราะว่าจ๋าก็เห็นว่าสมัยนั้นอะ ITV ก็ดูแบบโอเพนเฟรชชี่แบบคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เขียนหนังสือไปแต่ว่าก็ได้คุณพ่อช่วยนำทางนะก็สมัยก่อนคุณนิวัฒน์ธรรมรงค์เป็นผอ.ช่องอะไรเงี้ยคุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยพ่อรู้จักอะไรเงี้ยเขาก็เลยแนะนำบอกว่าจ๋าเข้าไปหาสิก็ได้มาเนาะแต่ก็ต้องจ่ายนะจ่ายเงินเยอะมากเป็นค่าออกอากาศในยุคนั้นออกอากาศใช่ก็ตั้งแต่วันนั้นมาแต่ก็คือเมื่อก่อนจ๋าคือเหมือนทำเป็นเด็กมาร์เก็ตติ้งอ่ะครับไม่ได้ดูเรื่องโปรดักชันไม่ได้ดูอะไรเลยแล้วพี่ๆเขาก็ทำไปเรื่องอีอย่างเงี้ยแต่พอเข้ามาทำลึกเรื่อยๆคือการถ่ายทอดสดอ่ะมันเหนื่อยอ่ะมันอยู่ดีๆมันก็เลยต้องรู้สึกว่าฉันไม่รู้เรื่องเลยฉันต้องรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ฉันต้องรู้ทุกเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ต้องแบบไปดูเวลาถ่ายทอดสปอร์ตขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นสิ่งที่เราเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นว่าให้คนรู้จักมิสทิฟฟานี่พอหลังจากได้ถ่ายทอดสดออกไปการประกวดเปิดรับคนนอกด้วยมันสักเซสตั้งแต่ปีแรกเลยนะสักเซสตั้งแต่ปีแรกเลยแทบไม่หยุดเลยจ๋าตอนนั้นน่ะน้องโอได้ที่1แล้วหน้าตาเขาเหมือนลูกเกดเมทินี
อยู่ทุกปกเลยอีเมจก็ได้อยู่แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกแล้วก็เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยสักเซสขนาดนี้เราต้องต่อแล้วเราก็เลยพยายามที่จะไปประกวดต่างประเทศครับให้เขาว่าได้เขาก็ไปได้ที่1ต่างประเทศแล้วก็ทุกครั้งมันก็ไทยรัฐอะไรเงี้ยก็ขึ้นหน้าปกแบบที่1กระเทยโลกอยู่นะ จ๋าก็มีความรู้สึกว่าเอาแล้วยังไงต่อเนี่ยเพราะจ๋ามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันไม่ได้ทำเพื่อความเป็นกระเทยโลกเราลืมเราบอกว่าโอ๊ยเราอยากทำเพื่อแบบว่าให้คนอ่ะไม่ดูถูกเรานี่นาไม่ดูถูกนักแสดงเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อยๆโน้มให้สื่อมาเข้าใจเราในเรื่องของว่าเข้าใจเราเรื่องนี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องครอบครัวเรื่องความเป็นตัวตนเรื่องความไม่ได้ลอกเลียนแบบเรื่องความเป็นความเป็นผู้หญิงตั้งแต่กำเนิดในเรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวแทนของมิทิฟนี่เป็นสื่อและเป็นกระบอกในการที่จะพูดกับคนทุกคนพอทำไปทำมาก็จับพัดจับผูก็กลายเป็นคนที่ทำ movement ด้านนี้เรื่องของความเท่าเทียมผมอยากรู้อย่างหนึ่ง Miss International Queen แล้วมายังไงครับจ๋าก็ทำก็ไปส่งออกใช่ไหมโทรพาไปประกวดก็ได้ที่1ทุกครั้งเลยที่1จนเบื่อเขาเรียกแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเราอะทำอะแล้วเราทำเพื่ออะไรเราใช้เงินเป็นล้านเลยบางทีเราไปประกวดที่อเมริกาครับเราก็ใช้เงินเป็นล้านเราก็เลยบอกว่าเสียดายเงินเราก็เลยบอกประเทศไทยอะเราควรจะต้องมีเวทีเพื่อที่จะสร้างการท่องเที่ยวคือจะคิดอย่างนี้ว่าทุกครั้งที่จะไปประกวดหรือไปขายของสมมติแบบไปขายทิฟฟานี่โชว์จะไปโบชัวเอานักแสดงไปก็น้อยไม่ได้เยอะมากแต่มันมองไม่เห็นแต่การประกวดเนี่ยจะเชิญทุกคนมายังไงเขาต้องดูการแสดงเราต้องพูดต่อบอกต่อมันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบการที่รวบรวมคนมาทั้งโลกอ่ะแล้วเอามาสู่บ้านเราแม้กระทั่งกระเทยอ่ะทั้งโลกอ่ะเขาต้องเข้าใจว่าเนี่ยคือบ้านที่2ของเขาให้มารู้จักว่าคนไทยอ่ะเป็นคนยังไงใจกว้างแค่ไหนมีเวทีแบบนี้ด้วยนะซึ่งทั้งโลกนี้ไม่มีหรอกจะคิดว่าในโลกนี้ไม่มีหรอกมีที่ทิฟฟานี่ที่เดียวแหละที่เป็นศูนย์รวมของกระเทยโลกทั้งโลกแต่ก็เลยคิดว่าทำไปอ่ะทำไปก่อนแต่พ่อพูดแบบว่าทำไมเหนื่อยตอนนั้นน่ะจ๋ารู้สึกขึ้นมาเลยนะว่าเพราะความบ้าพลังของเราก็อาจจะยังไม่รู้สึกแต่ทำไมพ่อมาพูดว่าทำไมเดี๋ยวเหนื่อยนะพอสะกิดปุ๊บเหนื่อยเลยสะกิดแล้วรู้สึกกลัวรู้สึกกลัวว่าทำไมเราสะกิดแล้วโดนรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องเหนื่อยจริงบอกว่าเนี่ยแต่มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากเลยนะครับซึ่งตอนแรกอะพ่อไม่เชื่อวันนั้นอะจ๋าก็เป็นคนเดียวในองค์กรกับมีเลขาคนหนึ่งแหละที่เขียนอีเมลเป็นนอกนั้นอะไม่มีเลยยุคนั้นนะซึ่งจ๋าก็เลยบอกว่าเนี่ยจ๋าจะต้องหากระเทยทั้งโลกจะหาไงวะแต่ก็คิดในใจนะมิชชั่นใหญ่มากพูดไปแล้วอ่ะมันจะทำไปแล้วอ่ะใช่เสร็จจ๋าก็เลยเปิดเว็บแล้วก็ทำเว็บแล้วก็ในที่สุดจ๋าก็หาคอนเนคชั่นที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขียนอีเมลแล้วพี่ใช่ไหมทุกครั้งที่ตี 2 ตี 3แล้วนอนไม่หลับเลยเพราะว่าอเมริกาตื่นไงหรือยุโรปตื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็จะต้องแบบรอรีพายจ๋าก็เลยบอกว่าเนี่ยจะต้องรีพายให้เร็วนี่คือสิ่งที่เขาจะต้องรู้จักฉันเริ่มต้นว่าฉันเป็นคนจริงจังนะในชีวิต ฉันก็เลยกลายเป็นว่าต้องแต่ปีนั้นจ๋าได้มา24คนหามาทั้งโลกก็กลายเป็นว่าพอปีแรกปอยได้จ๋าก็คิดว่าก็คงจบแล้วแหละแต่คิดในใจนะเพราะว่ามันเหมือนให้กันเองอ่ะแต่จ๋าไม่ได้ให้แล้วปรากฏว่าพอปีที่2โอ้โหคนสมัครโดยที่ไม่ต้องบอกเลยอ่ะจากทั่วโลกด้วยจากทั่วโลกจนที่จ๋าไม่ต้องแบบเธอมาประกวดไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วจ๋าก็กลายเป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วตอนนี้ก็คือก็ยาวมาทุกปีนี้ปีที่20ผมดีเทลลงไปอีกนิดหนึ่งครับสมมุติประกวดนางสาวไทย Miss Universe นางงามจากใดๆก็ตามโอเคในฐานะที่ประกวดแบบผู้หญิงเนี่ยหรือเป็น Miss
เราจะรู้ว่าโอเคเกณฑ์การประกวดการตัดสินหรือเวลาคนดูเราจะรู้สมมติพอมันเป็น Miss International Queen เนี่ยเราดูหรือวัดการหรือมันวัดจากอะไรครับกับคนที่จะได้คาริสมาเลยล้วนๆในการที่จะแบบว่าเป็นผู้นำพอคำนี้มันจบถูกไหมใช่ค่ะคาริสมาไม่ใช่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวไม่ใช่ไม่ใช่ความเก่งอย่างเดียวไม่ใช่แต่คุณต้องแบบว่าทำให้เราเชื่อคุณได้ว่าคุณนำได้ คุณเป็นผู้นำจริงคุณแบบคุณไม่ย่อท้อต่อการลำบากอะไรทั้งสิ้นคุณรู้ว่าคุณจะนำวิ่งไปข้างหน้าได้โดยที่ไม่มีดาวในตัวเองแต่เคยได้ญี่ปุ่นคนหนึ่งชื่อไอจังไอฮารุนะซึ่งเขาเป็นคนที่ตัวเล็กมากครับและเป็นคนหน้ากลมมากเป็นแบบว่าคนหน้ากลมตัวเล็กแต่ทุกครั้งอะที่เขาแสดงออกมาเขามีประกายในตาที่สามารถทำให้เราเชื่อมั่นว่าเขาอะเชื่อมั่นตัวเองที่สุดเลยทั้งการแสดงทั้งการพูดทั้งการเดินทั้งการทำให้ทุกคนรักเขาจนวันนี้เขามี Netflix ของตัวเองอะ This is I อะNetflix ของเขาที่เล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตเขาที่เกี่ยวกับ Miss International Queen ด้วยจ๋าก็เลยมีความรู้สึกว่าคนเราไม่ต้องสวยที่สุดไม่ต้องขายยาวแต่คุณน่ะสร้างการยอมรับให้คนทุกคนรู้ว่าคุณสวยอ่ะแน่นอนอยู่แล้วทำให้เชื่อให้ได้ว่าคุณอ่ะสวยนี่ผมถามนี่ผู้จัดงานไปแล้ว แสดงว่า Miss Tiffany หรือตัว Miss International Queen เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำหน้าที่ในการประกวดละมันมี meaning ที่มันเป็น hidden agenda ซ่อนอยู่ในนั้นคือเรื่องของการสร้างคุณค่าของมนุษย์ใช่ค่ะแล้วก็ให้เห็นคนเป็นคนนะแล้วทุกคนก็ต้องแบบว่าหันมามองว่าเฮ้ยคนนี้มันไม่ใช่แค่ความสวยอะสิ่งที่เรามองวันนี้คือสิ่งที่ว่าเขาทำอะไรได้บ้างเขามีค่ากับสังคมนี้อะไรได้บ้างพี่จ๋าเจออะไรบ้างตั้งแต่ตอนที่เริ่มเข้ามาบริหารทิฟฟานี่ตอนปี99คือผมเข้าใจว่าในยุคช่วงนั้นน่ะกำแพงอันเนี้ยมันใหญ่มากนะในเรื่องของการเปิดรับความเท่าเทียมทางเพศอันนี้แบบผมเชื่ออย่างนั้นจ๋าเคยครั้งหนึ่งจ๋าก็รู้สึกว่าจ๋าอึดอัดมากบางคนเขาก็เหมือนแบบเอาไปสร้างความเหลื่อมล้ำกันเองในสังคมเพื่อที่จะบอกว่าแบบอาชีพเรามันไม่มีค่าพออะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่จริงเลยอ่ะเราสู้มาทุกเรื่องเลยเราลงทุนนะแล้วเราสร้างคนนะ mindset นี้เราค่อยๆพี่จ๋าค่อยๆทำให้มันหายไปก็ด้วยการทำงานด้วยการสร้าง advocacy สร้างความเข้าใจเพนพอยต์มันคือ mindset ของธุรกิจต่างๆเขาไม่ต้องการหรอกจ๋าก็มาพูดในเรื่องของว่าเนี่ยความเป็นสแตนดาร์ดของโลกยุคปัจจุบันนะคือการมี diversity และมี value ที่ different นะครับที่อยู่ในองค์กรหลายๆมีคนที่มีความคุณค่าที่หลากหลายอยู่ในองค์กรสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับองค์กรได้ก็เราก็มาเล่าเรื่องแบบนี้ขออนุญาตให้พี่จ๋าแบบแปลงร่างจากผู้บริหารกลายเป็นแบบผมใช้คำว่าอะไรดีกลายเป็น PR นิดนึงได้ไหมครับสมมติคนที่ยังไม่เคยเข้าไปดูทิฟฟานี่เลยให้ลองเข้าไปเนี่ยคุณจะเจอกับอะไรครับทิฟฟานี่คือคุณจะได้การแสดงความบันเทิงที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพนะคะของไม่ว่าเป็นนักแสดงที่คุณอาจจะเห็นว่ามันเขาเป็นทรานส์แต่ว่าเขาได้ให้อะไรกับโลกนี้ด้วยให้อะไรกับอินสปิเรชันให้อะไรกับความพยายามก็หลายๆอย่างที่อาจจะทำให้คุณนะเซอร์ไพรส์และมีวิธีคิดใหม่ออกมาจากโรงละครแล้วก็ความ extravaganza ความเป็นสเตจเทคโนโลยีความเป็นรูปลักษณ์การแสดงที่ไม่ได้น้อยไปกว่าต่างประเทศเลยถ้าคุณไปดูอเมริกาจะไปดูมาหมดทุกที่ละ
แล้วจ๋ายังมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นทิฟฟานี่ทุกวันนี้ที่สามารถส่งออกได้แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจว่าทั้งหมดเนี่ยคือ creativity ของคนไทยแล้วก็เป็น IP ที่ยังส่งต่อได้มันเป็นขายตัวมันเองนี่คือทิฟฟานี่ใช่ค่ะขอบคุณครับพี่จ๋าขอบคุณค่ะขอบคุณครับ